อะไรที่ทำให้หนังสือเป็นหนังสือมันไม่ได้เป็นแค่สิ่งหนึ่งที่เก็บและสื่อสารข้อมูลต่างๆหรอกหรือมันต้องเกี่ยวข้องกับกระดาษการเย็บรูปแบบตัวหนังสือหมึกน้ำหนักของมันในมือของคุณกลิ่นของกระดาษนี่เป็นหนังสือใช่ไหมบางทีอาจจะไม่ใช่แล้วนี่ล่ะเพื่อตอบคำถามเหล่านี้เราต้องย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นของหนังสือที่เรารู้จักกันและทำความเข้าใจว่าสิ่งต่างๆรวมเข้าด้วยกันเพื่อประกอบเป็นบางอย่างที่เป็นมากกว่าผลรวมจากส่วนเล็กๆของมันได้อย่างไรสิ่งแรกที่เรานึกเมื่อพูดถึงหนังสือก็คือรหัสตั้งกระดาษที่ถูกเย็บติดกันที่ขอบด้านหนึ่งแต่จุดเปลี่ยนที่แท้จริงของหนังสือคือสำนักพิมพ์โจฮันเนส กูเทนเบิร์กในช่วงกลางศตวรรษที่ 15แนวคิดการพิมพ์แบบเคลื่อนถูกประดิษฐ์ขึ้นมาก่อนหน้านั้นในยุโรปแต่การนำมาใช้โดยสำนักพิมพ์กูเทนเบิร์กส่งผลกระทบออกไปอย่างมากปัญญาชนในกลุ่มนักบวชและชนชั้นปกครองไม่มีอำนาจควบคุมการผลิตสิ่งพิมพ์อีกต่อไปข้อความสามารถถูกแพร่ออกไปได้ง่ายขึ้นและการคัดลอกก็ถูกผลิตได้อย่างต่อเนื่องฉะนั้นโรงพิมพ์จึงเกิดขึ้นมากมายทั่วยุโรปผลิตภัณฑ์ของการเติบโตนี้เป็นที่คุ้นเคยสำหรับเราในบางแง่มุมแต่แตกต่างออกไปมากในแง่มุมอื่นๆโครงสร้างของหนังสือคือกระดาษการพิมพ์และปกกว่า 2,000 ปีก่อนจีนผลิตกระดาษเพื่อเอาไว้บันทึกซึ่งมันมีความเก่าแก่น้อยกว่ากระดาษปาปิรุสของอียิปต์อย่างไรก็ดีจนถึงศตวรรษที่ 16 ชาวยุโรปส่วนใหญ่ยังบันทึกสิ่งต่างๆบนแผ่นไม้และแผ่นหนังสัตว์ที่มีความทนทานในที่สุดความนิยมของกระดาษก็แผ่ขยายออกไปทั่วทั้งยุโรปและเข้ามาแทนที่แผ่นหนังที่ใช้ในงานพิมพ์ส่วนใหญ่เพราะว่ามันถูกกว่าน้ำหมึกถูกผลิตจากการรวมกันของสีย้อมอินทรีย์จากพืชและสัตว์กับน้ำหรือไวน์แต่เมื่อน้ำไม่ติดกับโลหะจึงต้องมีการเปลี่ยนไปใช้หมึกน้ำมันสำหรับงานด้านการพิมพ์เครื่องพิมพ์ใช้หมึกดำที่ทำมาจากการผสมกันของเท่าจากโคมไฟน้ำมันสนและน้ำมันวอลนัทแล้วขนาดของตัวพิมพ์และการพิมพ์ล่ะงานพิมพ์แบบเคลื่อนแรกสุดประกอบด้วยตัวหนังสือกลับหลังที่ถูกวางสลับบนปลายตะกั่วผสมพวกมันถูกหล่อขึ้นด้วยมือและมีราคาแพงและการออกแบบก็แตกต่างกันไปตามฝีมือของคนที่แกะแม่พิมพ์การกำหนดมาตรฐานไม่สามารถทำได้จนกระทั่งมีการผลิตแบบอุตสาหกรรมและการสร้างระบบประมวลคำที่สามารถเข้าถึงได้สำหรับรูปแบบต้องขอบคุณนิโคลัส เจนสันที่การพัฒนาตัวอักษรโรมัน2แบบที่นำไปสู่การพัฒนารูปแบบอีกนับพันรวมถึงรูปแบบ Times Roman ที่เราคุ้นเคยอะไรบางอย่างยึดสิ่งเหล่านี้ไว้ด้วยกันและจนถึงปลายศตวรรษที่ 15ปกทำจากไม้หรือไม่ก็แผ่นกระดาษที่กดอัดเข้าด้วยกันต่อมามันถูกแทนที่ด้วยกระดาษแข็งที่มีใยเชือกที่อดีตมีจุดประสงค์เพื่อเพิ่มคุณภาพการเย็บในช่วงปลายศตวรรษที่ 17แต่ต่อมาถูกใช้เพื่อเป็นวัสดุทางเลือกที่ราคาไม่แพงและในขณะที่ปกถูกผลิตในเชิงอุตสาหกรรมในปัจจุบันเป็นเครื่องมือทางการตลาดการออกแบบปกของหนังสือแต่ดั้งเดิมถูกทำขึ้นตามสั่งแม้แต่สันปกก็มีประวัติของมันแต่เดิมพวกมันไม่ได้ถูกมองว่ามีความสำคัญทางด้านความงามและสันปกแรกๆก็แบนไม่ได้โค้งมนรูปแบบที่แบนทำให้หนังสือถูกใช้อ่านได้ง่ายเนื่องจากหนังสือสามารถถูกวางไว้บนโต๊ะได้โดยสะดวกแต่สันปกเหล่านั้นเสียหายได้ง่ายจากแรงกดจากการใช้งานทั่วๆไปรูปแบบโค้งมนแก้ปัญหานี้แม้ว่าจะทำให้เกิดปัญหาใหม่อย่างเช่นทำให้หนังสือพับปิดเองแต่ความยืดหยุ่นมีความสำคัญมากกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่พกพาหนังสือในขณะที่หนังสือมีการพัฒนาและเราแทนที่อักขระที่ถูกเย็บไว้ด้วยกันด้วยหน้าจอแบนกับหมึกอิเล็กทรอนิกส์วัสดุและไฟล์เหล่านี้เป็นหนังสือจริงๆหรือเปล่าการสัมผัสปกหนังสือหรือการดมกลิ่นของกระดาษเป็นการเพิ่มเติมสัมผัสที่สำคัญหรือไม่หรือความอัศจรรย์นั้นอยู่เพียงแต่ที่ตัวหนังสือไม่ว่าการนำเสนอของมันจะอยู่ในรูปแบบใดพร้อมที่จะเรียนรู้ต่อไปหรือยังดูวิดีโอเหล่านี้เพื่อท้าทายสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรู้หรือเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่คุณไม่รู้สมัครสมาชิกและใฝ่รู้อยู่เสมอ